สวัสดีครับเพื่อนๆนักเทรด Forex มือใหม่ทุกท่านครับวันนี้มาดูระบบเทรดสำหรับโปรแกรมเทรด MT5 นะครับ MT5 คือ MT5 นะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ใช้ MT5 มาดูระบบตัวนี้นะครับตัวนี้เนี่ยผมจะใช้อินดิเคเตอร์อยู่3ตัวนะครับตัวแรกตัวนี้นะครับ BB นะครับก็คือ Bollinger Band ตัวที่2เส้น3เส้นนี้ก็คือค่า EMA นะครับ EMA ค่า5 8 13ผมกวนค่านี้เนาะเส้นสีชมพู13เหลือง8แดง5นะครับแล้วก็ด้านใต้เนี่ยนะครับเป็นตัว MACD MACD นะครับต่อไปด้วย MACD เนี่ยตัวบนเนี่ยค่า5.159นะครับเห็นไหมครับตัวนี้เนาะที่ผมวงเล็บไว้นะครับส่วนตัว3เส้นเนี่ยเป็นนะครับเส้นสีนี้นะครับเนี่ยเป็น Double EMA DEMA ค่าอะไรบ้างครับค่า5ค่า8 13เหมือนกันนะครับส่วน MACD ตัวล่างเป็นค่า8 17 9เห็นไหมครับตัวนี้เนาะส่วน EMA 3เส้นนี้จะมีค่า5ค่า8ค่า13นะครับมีอยู่3ตัว5 8 13นะครับอันนี้เป็นระบบเทรดของเราในวันนี้นะครับขออนุญาตลบนิดนึงระบบเทรดในวันนี้นะครับเพื่อนๆดูนะครับผมจะการเข้าเทรดไม่ยากเนาะไม่ยากเลยนะครับการเข้าเทรดระบบเนี้ยง่ายมากเราดูชัดๆเนาะนะครับการเข้าเทรดระบบนี้เนี่ยนะครับก็เป็นสิ่งที่ผมว่ามือใหม่เนี่ยน่าจะนำไปปรับใช้ทดลองใช้กันนะครับผมว่ามันใช้ได้ดีพอสมควรเลยนะครับตัวนี้ดูนิดหนึ่งนะครับอย่างแรกมาดูการเข้าบายกันเลยนะครับการเข้าบายเนาะตัวแรกหลักการเข้าบายง่ายๆเลยนะครับเห็น Bollinger Band นะครับตัวนี้เนาะหลักการง่ายๆคือดูราคาปิดของแท่งเทียนที่ยืนอยู่เหนือนะครับ moving average ทั้ง3เส้นก็คือ3เส้นตรงนี้นะครับแล้วก็ยืนอยู่เหนือราคาปิดเหนือเส้นกลางของ Bollinger Band ก็คือตัวนี้เห็นไหมฮะนี่นะครับด้านบนได้1 2นะครับยืนอยู่ในแล้วนะ3มาดู MACD 2ตัวด้านล่างนี้นะครับตัวด้านล่างเนี่ย MACD จะต้องนะครับตัดกันขึ้นนะครับตัดกันแล้วนะครับตรงนี้เนาะแท่งนี้ก็จะประมาณตัวนี้มันตัดกันแล้วเนาะนะครับแล้วตัวด้านล่างก็เช่นเดียวกันตัวด้านล่างเนี่ยมันตัดกันอยู่ประมาณแท่งนี้เห็นไหมครับมันกันตัดกันอยู่ประมาณแท่งนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับใช้เคอร์เซอร์คีย์ตัวนี้นะครับเราได้แท่งนี้เป็นแท่งเซตอัพนะครับด้านล่างตัวแรกตัดกันแล้วเห็นไหมครับด้าน2ยังไม่ตัดแต่แท่งเป็นสีเหลืองแล้วโอกาสจะขึ้นบายมีสูงนะครับอันนี้ก็เข้ากรณีเงื่อนไขข้อที่1ได้ข้อที่2ได้ข้อที่3เนี่ยตัว MACD เนี่ยไอตัวล่างเนี่ยนะครับผมใช้ค่า moving average ที่เป็นขออภัยที่แจ้งผิดนะครับเป็น moving average ปกตินะครับค่า5 8 13มันก็เลยช้ากว่าdouble EMA อยู่แต่ที่ใช้เทียบกันเนี่ยเพราะว่าตัวหนึ่งช้าตัวหนึ่งเนี่ยจะรู้ว่าตัวเร็วเนี่ยจะได้เข้าเร็วแล้วก็ออกเร็วตัวช้าเนี่ยเป็นตัวยืนยันสัญญาณนะครับตัวบนตัวเข้าเร็วออกเร็วตัวล่างเนี่ยเป็นตัวยืนยันสัญญาณได้ยืนยันเทรนด์นะครับสัญญาณได้1 2นะครับลืมบอกไปนะครับแท่งสีเหลืองกับสีแดงเนี่ยสีแดงหมายถึงว่าแรงเซลล์สีเหลืองหมายถึงว่าแรงเซลล์อาจจะหมดอาจจะเป็นแรงบายสีเขียวนะครับแรงบายมาแล้วสีขาวแรงบายอ่อนลงอาจจะเป็นแรงเซลล์นะครับทีนี้การเข้าบายเราได้แล้วเนาะด้านแท่งนี้แท่งเซตอัพด้านล่างมันตัดกันโอเคด้านล่างของตัว moving average MACD ที่ใช้ moving average ปกตินะครับแท่งสีเหลืองยืนอยู่เหนือเส้น moving average ทั้ง3เส้นก็โอเคตัวนี้เข้าได้นะครับพอการเข้าเสร็จเข้าแท่งนี้เนาะนะครับข้ามเส้นเข้าอยู่ประมาณตรงนี้
นะครับทีนี้การเข้าไปแล้วเนี่ยเราจะออกยังไงนะครับเพื่อนๆดูนะออกก็คืออันแรกก็คือดูราคาปิดของแท่งเทียนจะต้องอยู่ต่ำกว่าเส้นmoving average double E ทั้ง3เส้นก็คือแท่งนี้เห็นไหมครับแล้วเข้าตรงนี้เนาะเราจะออกแท่งนี้ออกแท่งนี้เนาะนะครับคือออกแท่งนี้วิธีแรกนะวิธีที่2ดูตรงนี้ก็ได้ครับเพื่อนๆเห็นไหมตัวMACD Color เนี่ยที่ใช้ moving average เป็น DEMA เนี่ยมันตัดกันแล้วเห็นไหมครับมันตัดกันแล้วนะตรงนี้3เส้นเราออกตั้งแต่ตรงนี้ก็ได้เพราะว่ามันเป็นสัญญาณว่าเขาจะเซลล์แล้วนะเขาจะเซลล์แล้วนะครับเกิดตรงนี้เห็นไหมครับเนี่ยไอ้3เส้นเนี่ยมันเริ่มตัดกันในโซนนี้นะครับออกตั้งแต่ตรงนี้ก็ได้จะเร็วกว่าออกตรงนี้นะครับจะเร็วกว่าออกตรงที่ผมชี้เนี่ยนะครับตรงนี้จะเร็วกว่านะครับแล้วก็ด้านล่างถ้าคุณดูด้านล่างเห็นไหมครับด้านล่างเนี่ยมันจะตัดกันตั้งแต่ประมาณช่วงนี้ก็ประมาณแท่งนี้แต่ช้าเนาะนะครับถ้าออกวิธีง่ายก็คือ2วิธีเนาะราคาปิดของเทียนอาจจะช้าหน่อยแต่ถ้าดู MACD เนี่ยเร็วนะครับอันนี้เลือกเอานะครับ2วิธีนี้ทีนี้ไปดูการเทรดเซลล์กันบ้างนะครับการเทรดเซลล์จะเทรดยังไงกันบ้างดูตัวนี้เนาะการเทรดเซลล์เนี่ยก็คล้ายๆกันนะครับดูราคาปิดของแท่งเทียนนะครับราคาปิดของแท่งเทียนเนี่ยอยู่ใต้เส้นBollinger Band และอยู่ใต้เส้น EMA ทั้ง3เส้นนะครับจริงๆเนี่ยมาประมาณช่วงนี้เห็นไหมครับน่าจะเป็นแท่งนี้นะครับแต่เผอิญว่าถ้าจะเทรดเซลล์เนี่ยนะครับเทรดเซลล์พวกเนี้ยถ้าเริ่มจากแท่งนี้มันก็ไม่ชัดเนาะ EMA มันยังไม่ตัดกันชัดถ้าเริ่มจากแท่งนี้นะครับจะได้ไหมนะครับดูอย่างนี้นะครับเริ่มจากแท่งนี้นะครับตรงนี้นะแท่งนี้ถ้าแท่งนี้เป็นแท่งเซตอัพราคาปิดอยู่ใต้เส้นBollinger Band เส้นกลางและอยู่ใต้เส้น Moving Average ทั้ง3เส้นนะครับตรงนี้มาดูด้านล่างนะครับด้านล่างเนี่ยเส้นที่เรียงกันคือเส้นน้ำเงินชมพูฟ้าเนี่ยเป็น1385เนี่ยเรียงได้นะครับตัวนี้เห็นไหมแล้วก็อยู่ใต้แนวศูนย์ด้วยเทรดเซลนะครับตัวนี้ก็เหมือนกันด้านบน MACD ได้ด้านล่าง MACD ก็ได้เช่นเดียวกันเห็นไหมครับได้ทั้ง2เลยตัดสินใจเข้าแท่งนี้ได้นะครับดูนะแท่งนี้ทีนี้ถ้าจะเข้าแท่งนี้วาง stop loss ตรงไหนหายล่าสุดคือตรงนี้ stop loss นะครับ ASL เนาะคือวาง stop loss เนี่ยส่วนใหญ่ผมจะมองหาหายล่าสุดก็คือตรงนี้นะครับเข้าตรงนี้นะครับ stop loss ตรงนี้นะครับด้านบนแล้วก็ออกตรงไหนนะครับอันนี้ไม่ได้กิน stop loss นะมันไล่ยาวมาพอออกตรงนี้นะครับ1เส้น MACD ที่มี moving average มันตัดกันก็จะออกประมาณช่วงนี้เห็นไหมฮะประเด็นที่2ถ้าไม่ออกช่วงนี้ก็ออกในช่วงไหนราคาปิดของเทียนยืนเหนือเส้น moving average ทั้ง3เส้นก็จะประมาณช่วงนี้นะครับแต่ออกช่วงนี้เนี่ยจะออกไวกว่านะครับถ้าออกตรงนี้ช้านิดหนึ่งนะครับอันนี้การเข้าการออกของเซลล์ง่ายเนาะผมว่าเนาะเอาอีกตัวอย่างหนึ่งแล้วกันเข้าบายใกล้ๆนี้แล้วกันนะครับตัวบายเข้าบายเนี่ยหาราคาปิดของแท่งเทียนยืนอยู่เหนือเส้น Bollinger Band เส้นกลางก็คือประมาณแท่งนี้แล้วก็ EMA ยืนอยู่เหนือเส้นกลาง Bollinger Band นะครับตรงนี้เนาะนะครับแต่ถ้าเห็นชัดตัดกันก็คือประมาณแท่งนี้เนาะสมมุติว่าเอาแท่งนี้เนาะแท่งนี้เป็นแท่งที่เซตอัพนะครับมาดูด้านล่างนะครับแท่งแรงพวกนี้เป็นแท่งเนี่ยยืนอยู่เหนือเส้นกลางนะครับยืนเหนือเส้นกลางใช่ไหมฮะแท่งนี้ก็จะเส้นกลาง moving average ก็ตัดกัน1385เรียงกันชัดเลยนะครับเงื่อนไขที่2ได้ด้านล่างได้ไหมด้านล่าง MACD ก็ยืนอยู่เหนือเหมือนกันนะครับแล้วก็ตัดกันด้วยนะครับอันนี้อาจจะมองไม่ชัดนะเพราะว่าหน้าต่างมันแคบขอไปด้วยนะครับเพราะนั้นเราเข้าตรงไหนตรงนี้นะครับแท่งที่เราเซตอัพไว้เข้าตรงนี้แท่งนี้จะแม่นกว่าเข้าตรงนี้นะครับเพราะด้านล่างบอกได้2บอกได้นะครับแล้วก็ไปออกตรงไหนนะครับออกตรงไหนครับถ้าจะออกช่วงแรกนะครับก็ออกตรงนี้ก็ได้นะครับออกตรงนี้แต่กำไรไม่เยอะเนาะ
ถ้าจะดูตามเส้น moving average ก็ไปออกประมาณแท่งนี้เห็นไหมวิธีแรกถ้าออกตาม MACD จะออกเร็วก็ได้กำไรอยู่แต่ถ้าตามออกวิธี2รอแท่งเทียนปิดอยู่ใต้เส้น moving average 2 เส้นคือแท่งนี้นะครับเห็นไหมครับแท่งนี้เนาะใครเห็นบ้างนะครับอาจจะไม่ชัดแท่งนี้ก็จะมาออกประมาณนี้นะครับแต่จริงๆแท่งเทียนมันตัดกันตั้งแต่ตรงนี้แล้วเนาะเนี่ยออกตรงนี้ก็ได้คือเข้าเนี่ยเข้าได้แต่ออกเนี่ยถ้าออกไวใช่ไม่ดีถ้าออกช้าๆเนี่ยอาจจะตาม moving average ไปแล้วก็ไปออกตรงนี้ก็จะได้กำไรดีกว่าในกรณีเทรดแบบนี้นะครับมีอีกไหมนะครับตัวนี้จะเข้าเทรดเซลล์เห็นไหมครับถ้าตัว MACD ที่ใช้ DMA ในการตัดเนี่ยมันจะเข้าง่ายนะครับตัวนี้เห็นไหมครับเซลล์ตัวนี้เซตอัพแล้วก็ด้านล่างตัดตั้งตัวนี้แล้วนะครับเห็นไหมครับเนี่ยก็สบายเลยมันตัดมาแล้วก็ด้านล่างเนี่ยก็ตัดกันตรงนี้พอดีนะครับเพราะนั้นเข้าตัวนี้แล้วก็ออกตรงไหนครับออกตรงนี้จะตรงแท่งนี้พอดีนะครับก็อาจจะกำไรบ้างนิดหน่อยนะครับถ้าตั้ง stop loss ไว้ก็กำไรก็จะมีบ้างแต่ไม่มากตัวนี้นะครับต่อมาเนาะมีอีกไหมเนาะตัวนี้ดูนะครับจะเทรดเซลล์แท่งนี้เห็นไหมครับด้านล่างตัดกันพอดีด้านล่างก็เป็นแดงแต่ยังไม่ตัดกันเนาะตัวนี้นะครับอันนี้เข้ามาก็จะออกตรงไหนครับออกตรงนี้ก็ออกประมาณแท่งนี้ก็ได้กำไรดีพอสมควรเนาะการเข้าเซลล์ทีนี้การเข้าบายนะครับการเข้าบายในลักษณะที่มันเข้าเงื่อนไขนะครับก็จะมีหลายกรณีเนาะบายไอ้พวกนี้เนี่ยเวลาเล่นก็ยังไงก็เล่นตามเทรนด์ตรงนี้นะครับเดี๋ยวนะจะง่ายกว่าก็คือตัวแท่งไหนนะแท่งนี้เอาแล้วนะตัวอย่างนี้ตัวอย่างนี้ดีกว่าเข้าบายนะครับเห็นไหมครับตัวนี้แท่งนี้เนาะเป็นแท่งเซตอัพด้านล่างก็โอเคตัดกันแล้วนะครับด้านล่างก็ตัดกันมาแล้วเพราะนั้นแท่งนี้ครับเข้าได้แล้วก็ไปออกตรงไหนครับออกตรงนี้ตรงแท่งนี้นะครับก็อันนี้ก็คือการเข้าบายเข้าเซลล์ในระบบเทรดนี้นะครับที่นำมาฝากเพื่อนๆกันก็เป็นMACD 2ตัวแรกค่าตัวนี้นะครับ55.9ตัวที่2 87.9ตัวด้านบนใช้ Double EMA นะครับ DEMA ซึ่งมีใน MT5 MT4 ไม่มีนะครับตัวด้านตัวที่2ใช้ MA ปกติค่า583เช่นกันสิ่งที่พบก็คือMACDด้านบนเนี่ยถ้าจะเข้าเร็วออกเร็วเนี่ยดูMACDด้านบนเป็นหลักนะครับส่วนด้านล่างเนี่ยเป็นการยืนยันเทรนด์ถามว่ายืนยันเทรนด์ทำไมเพื่อนๆเห็นไหมครับตัวนี้ตัดกันแล้วเนี่ยนะครับแต่ด้านล่างเนี่ยเส้นสีน้ำเงินยังอยู่ด้านบนอยู่เลยเห็นไหมครับอันนี้เส้นสีน้ำเงินอยู่ด้านล่างนะถ้า2ส่วนนี้นะครับมันไม่ไปด้วยกันอย่าเพิ่งเทรดนะครับแต่ถ้า2ส่วนนี้มันไปด้วยกันตัวนี้เห็นไหมครับมันเริ่มเซลล์แต่ตัวนี้เขาบอกว่าเซลล์ตั้งนานแล้วเห็นไหมฮะก็ค่อยเซลล์ก็ลงยาวถ้า2ส่วนนี้ตรงกันเนี่ยเห็นไหมฮะการเทรดจะประสบผลสำเร็จแต่ถ้ามันไม่ตรงกันนะครับเห็นไหมครับตรงนี้ตัวนี้บอกอะไรครับบอกเซลล์ตัวนี้บอกอะไรยังบายอยู่สุดท้ายยืนยันเทรนด์บายจนได้เห็นไหมครับเข้าตรงนี้ก็บายจนได้โอเคไหมครับระบบนี้ใช้ได้เนาะนะครับมือใหม่ลองไปทบทวนดูนะครับครับวันนี้ก็ดึกแล้วก็หวังว่าระบบนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่กำลังหาระบบเทรด Forex ไม่ได้ใช้แต่ Forex นะอันนี้ลืมบอกไปอันนี้เป็นทองคำนะครับ GOLD ทองคำนะครับใช้กับ USD JPY GBP USD ค่านี้ได้เลยนะครับผมลองใช้แล้วใช้กับ USD GBP USD AUD พวกนี้ใช้ได้หมดค่านี้แหละนะครับผมว่ามันก็โอเคอยู่ดีในระดับหนึ่งอยู่พอสมควรนะครับเบนเนก็ดีพอสมควรยังไงมือใหม่ลองทบทวนดูนะครับวันนี้ก็ขอราตรีสวัสดิ์มีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ